สวัสดีค่ะพลายมดควานหญิงนะคะสวัสดีนะคะวันนี้ว่างนะคะเสร็จจากการไลฟ์สดเร็วนะคะแม่ควานก็ได้ขึ้นมาดูหญ้าเนาะที่แม่ควานได้ปลูกไว้นะคะปีที่แล้วนะคะอันนี้ส่วนนี้นะคะเพิ่งปลูกเลยนะคะปีที่แล้วนะคะตอนนี้ตายหมดแล้วค่ะตอนนี้เ พิ่งจะปลูกไว้นะคะก็หน้าร้อนยังอีกยาวไกลค่ะหน้าแล้งก็ยังอีกยาวไกลนะคะตอนนี้หญ้าของเราก็แห้งตายหมดแล้วนะคะช้างก็กินทุกวันนะคะกินทุกวันหญ้าก็แห้งตายนะคะประมาณนี้เลยเนาะค่ะวันนี้แม่ควานก็ได้พามาดูนะคะแปลงหญ้าที่แม่ควานได้ปลูกไว้นะคะตายเกลี้ยงเลยค่ะเพิ่งปลูกนะคะเพิ่งปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะยังไม่ได้ตัดเลยค่ะยังไม่ได้ตัดเลยตอนนี้ตายหมดแล้วค่ะตอนนี้เนาะค่ะแม่ควานพามาดูสวนหญ้าวันนี้ว่างนะคะแม่ควานเลยว่ามีเวลานะคะว่าจะมาตัดให้พ่อพลายนะคะไม่ได้ตัดแล้วค่ะอย่างนี้เราคงไม่ได้ตัดแล้วค่ะหน้าแรงก็ยังอีกยาวไกลค่ะตายหมดแล้วค่ะที่เห็นเขียวๆนี่ก็กว่าจะถึงเมษาก็คงตายหมดค่ะเพราะว่าดินแห้งมากเลยนะคะดินแห้งมากเลยอันนี้ก็เป็นป่านะคะที่แปลงหญ้าที่แม่ควานได้ปลูกไว้นะคะก็จะได้กินแต่ช่วงหน้าฝนนะคะหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่เห็นนี่ก็เดี๋ยวก็ตายหมดค่ะเพราะว่ายังหน้าแล้งไปข้างหน้าอีกนะคะกว่าจะถึงหน้าฝนก็น่าจะเกลี้ยงค่ะโอ้ปลูกทุกปีค่ะแม่ควานปลูกเองนะคะปลูกทุกปีเลยโอ้ยตายหมดแล้วค่ะประมาณนี้เลยนะคะตายหมดแล้วค่ะเสียดายมากเลยนะคะจะได้กินแค่ช่วงหน้าฝนนะคะนี่ก็ใส่ปุ๋ยไว้นะคะยังไม่ได้ตัดเลยนะคะหน้าแล้งมาก่อนตายเลยถ้าเราใส่ปุ๋ยถ้าไม่มีฝนก็ไม่ขึ้นนะคะช้างกินทุกวันนะคะช้างกินทุกวันเลยนะคะหญ้าของเราก็หายากขึ้นทุกวันนะคะเพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะคะตายเกลี้ยงเลยนะคะตายเกลี้ยงเลยฝั่งนี้ก็ตายเหมือนกันนะคะฝั่งนี้ ช่วงหน้าแล้งนี้จะลำบากนะคะจะลำบากกับการหาหญ้าให้กับช้างนะคะฝั่งนี้ก็ตายนะคะน่าอีกไม่นานก็คงจะหมดเกลี้ยงค่ะเพราะว่ายังแล้งไปข้างหน้าเยอะเลยค่ะช้างก็กินนะคะเป็นตันนะคะวันนะคะถ้าเราให้เขากินเขาก็กินได้เป็นตันนะคะตายเกลี้ยงค่ะไม่มีเหลือเลยเสียดายมากเลยนะคะผลมาแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะผลมาแล้วก็ต้องปลูกทําการปลูกใหม่นะคะไม่งั้นก็จะไม่มีอะไรให้กับช้างกินนะคะจะไม่มีอะไรให้กับพ่อพลายกินค่ะฝนตกเราก็ต้องไถแล้วก็ปลูกใหม่อีกรอบนึงค่ะสําคัญคือว่าเราหาพันหญ้ายากนะคะแล้วก็ต้องมีคะแนนจากรถไถด้วยค่ะเพราะว่ารถไถนะคะนี่เลยนะคะตายหมดแล้วค่ะหญ้าของพลายมดคลิปนี้แม่ควานก็พามาดูนะคะต้นหญ้าเนาะค่ะที่แม่ควานได้ปลูกนะคะเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ตายหมดแล้วค่ะปีหน้าก็จะได้ลงมือปลูกใหม่อีกค่ะปลูกคนเดียวค่ะว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็มีลูกสาวมาช่วยค่ะ2คนตี5แม่ควานถึงสวนแล้วค่ะตอนเย็นก็จะขนพันหญ้ามาไว้นะคะตี5แม่ควานก็จัดการเอาต้นหญ้าใส่ร่องใส่ร่องไว้ค่ะแล้วก็เอาดินกลบประมาณ9 โมง10 โมงก็กลับไปกินข้าวเอาหญ้าเอาอะไรให้พลายมอสเสร็จก็กลับมาใหม่ค่ะมาปลูกใหม่อีกเสียดายมากเลยนะคะเสียดายมากๆเลยเมื่อตอนหน้าฝนสวยมากเลยค่ะสวยมากๆเลยตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะตายแล้วค่ะจะลืมนะคะติดตามให้กับแม่ควานด้วยนะคะพลายมอสควานหญิงนะคะขอบพระคุณนะคะที่เมตตาให้กับพลายมดนะคะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ
วันนี้แม่ควานก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะพามาดูหญ้าค่ะวันนี้ไลฟ์เสร็จเร็วเนาะแม่ควานว่างก็เลยว่าไปดูหญ้าที่ปลูกไว้ก่อนเผื่อจะได้ตัดให้พ่อพรายไม่ได้ตัดเลยค่ะเพราะว่าตายหมดแล้วค่ะก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ